สวัสดีค่ะคลิปนี้อยากจะชวนเพื่อนๆมาถักกระเป๋าลายแมวน่ารักมากมีสีหน้าสีอารมณ์เราสามารถเลือกเอาหน้าไหนออกโชว์ก็ได้นะคะเป็นทรงสี่เหลี่ยมเหมือนกล่องด้านในก็สามารถจุของได้เยอะมากด้วยค่ะการทำงานเราจะทำแต่ละลายออกมาเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมแบบนี้ก่อนแม่นกเลือกใช้เชือกฟอกขนาด2มิลสีหลักที่ใช้คือสีกากีกับสีดำแล้วก็จะมีสีเหลืองสีชมพูสีขาวปริมาณที่ใช้ก็จะตามที่ระบุไว้ด้านบนเลยนะคะงานนี้เราใช้เข็มขนาด3มิลหรือเบอร์5/0แล้วก็มีอุปกรณ์พื้นฐานทั่วไปตามนี้ค่ะ อาร์ตเวิร์กมีทั้งหมด4แบบตามนี้แอนนนได้แบบมาจากใน Pinterest แล้วก็มาดัดแปลงให้อยู่ในรูปแบบที่ช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นอันนี้แสดงให้เห็นของจริงที่ได้ออกมาเมื่อเทียบกับแบบค่ะเดี๋ยวเราจะใช้แบบตัวนี้ในการสาธิตในการทำนะคะในแบบจะมีตัวเลขกำกับไว้ชัดเจนตัวเลขในคอลัมน์ซ้ายสุดนี้บอกถึงจำนวนแถวส่วนตัวเลขในแถวล่างสุดนี้บอกจำนวนหลักทั้งหมด เราจะมีตัวเลขกำกับในแต่ละสีไว้ชัดเจนนะคะไม่จำเป็นจะต้องนับเองค่ะตามแบบ2แถวแรกจะเป็นสีกากีล้วนแถวละ43หลักเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะเริ่มด้วยการทำเงื่อนถักโซ่ทั้งหมด43โซ่ตามจำนวนหลักในแบบเลยค่ะพอครบแล้วก็ให้ถักโซ่เพิ่มอีก1จากนั้นก็ทำซิงเกิลโครเชต์ลงไปในโซ่ตำแหน่งที่2นับเป็นหลักแรกของแถวแรกนะคะแถวนี้ให้ทำซิงเกิลโครเชต์ทั้งหมด43ครั้งก็จะได้สุดปลายโซ่พอดีค่ะพอมาถึงหลักสุดท้ายเราก็ถักพร้อมกับเก็บปลายไหมไปด้วยเลยค่ะจากนั้นให้ขึ้นโซ่1พลิกงานกลับต่อไปเป็นแถวที่2ก็ยังคงถักซิงเกิลโครเชต์ด้วยสีกากีนี้ไปอีก43หลักค่ะเมื่อครบแล้วก็มาดูแบบในแถวถัดไปแถวที่3แถวเลขคี่เราจะดูแบบโดยไล่จากขวามาซ้ายนะคะแถวนี้จะมีการใส่สีดำเพิ่มเข้ามาด้วยค่ะเราก็เริ่มด้วยการขึ้นโซ่1พลิกงานกลับแถวนี้เริ่มต้นด้วยสีกากี4หลักแล้วก็ตามด้วยสีดำอีก37หลักพอมาถึงหลักที่4หลักสุดท้ายก็ให้ดึงไหมขึ้นห่วงค้างไว้แบบนี้ก่อนนะคะจะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยแม่นกทิ้งปลายไหมไว้เพื่อเป็นจุดสังเกตว่านี่เป็นด้านที่เราไม่ต้องการโชว์เราจะเปลี่ยนไหมเป็นสีดำในจังหวะนี้ค่ะ ให้นำไหมสีดำมาทาบจากด้านในในลักษณะแบบนี้ค่ะเราจะทิ้งปลายไหมไว้ด้านในเสมอซึ่งเป็นด้านที่เราไม่ต้องการโชว์นะคะแล้วก็ดึงไหมสีดำลอดห่วงมาแบบนี้ค่ะแล้วก็ดึงไหมสีกากีให้กระชับเข้ามาให้พองามอย่าแน่นไปนะคะแล้วถึงค่อยเริ่มถักสีดำนับเป็นหลักแรกค่ะ ก็นับไปจนได้ทั้งหมด37หลักตามแพทเทิร์นค่ะในระหว่างที่ถักนี้ก็ให้พาสีกากีไปด้วยตลอดเลยนะคะเพราะว่าตามแพทเทิร์นในแถวนี้เราจะต้องมีการใช้สีกากีอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ตอนนี้ได้มา36หลักแล้วนะคะ หลักสุดท้ายหลักที่37ของสีดำเราจะทำการเปลี่ยนไหมกลับไปเป็นสีกากีก็ทำด้วยวิธีเดิมเลยค่ะขึ้นห่วงสีดำรอไว้ในลักษณะนี้แล้วก็นำไหมสีกากีที่เราพามาด้วยดึงลอดห่วงมาเป็นการขึ้นรอไว้ก่อนที่จะเริ่มถัก2หลักสุดท้ายด้วยสีกากีส่วนสีดำแถวนี้เราไม่ต้องใช้แล้วและแถวถัดไปเราจะต้องกลับมาใช้ในตำแหน่งนี้พอดีก็ให้หย่อนปลายไหมทิ้งไว้ด้านในได้เลยค่ะต่อไปแถวที่4ซึ่งเป็นเลขคู่เราจะอ่านแบบโดยไล่จากซ้ายไปขวานะคะเริ่มด้วยการขึ้นโซ่1พลิกงานกลับเหมือนเดิมนะคะแถวนี้เริ่มด้วยสีกากี2หลักแล้วตามด้วยสีดำอีก1หลักเราก็จะใช้เทคนิคการเปลี่ยนไหมเหมือนเดิมค่ะก็คือเปลี่ยนเป็นไหมสีดำที่หลักสุดท้ายเราก็ดึงไหมสีดำที่เราหย่อนทิ้งไว้ก่อนหน้านี้เอากลับขึ้นมาใช้ได้เลยค่ะแบบนี้ค่ะหลักนี้เราทำสีดำแค่1หลักแล้วก็ต้องเปลี่ยนเป็นสีกากีอีก10หลักค่ะตรงจุดนี้เราก็ยังไม่ต้องดึงไหมลอดห่วงนะคะเพราะต้องการสีดำแค่หลักเดียวเราก็เปลี่ยนเป็นสีกากีได้เลยค่ะเอาสีกากีดึงลอดห่วงมาค่ะก็ได้สีดำมา1หลักแล้วนะคะแล้วก็พร้อมถักสีกากีต่ออีก10หลักค่ะในระหว่างนี้เราก็พาไหมสีดำไปกับเราด้วยนะคะเพราะว่าในแถวนี้ยังมีจุดต่อไปที่เราจะต้องใช้สีดำอยู่อีกค่ะหลังจากได้สีกากี10หลักเราก็จะต้องเปลี่ยนเป็นสีดำอีก22หลักเราก็ทำการเปลี่ยนเป็นสีดำที่หลักที่10ของสีกากีด้วยเทคนิคแบบเดิมค่ะแบบนี้นะคะแล้วก็ในแถวยังมีจุดที่จะต้องใช้สีกากีต่ออีกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพาสีกากีไปกับเราด้วยค่ะให้ทำแบบนี้ตามแพทเทิร์นไปเรื่อยๆจนครบแถวเลยค่ะ จุดนี้เป็นจุดสุดท้ายที่เราจะใช้สีดำสำหรับแถวนี้เราก็สามารถทิ้งปลายไหมสีดำไว้ตรงจุดนี้ได้เลยค่ะให้ทิ้งไว้ด้านในเสมอนะคะต่อไปแถวที่5ให้อ่านแบบจากขวาไปซ้ายก็ทำตามแพทเทิร์นด้วยเทคนิคแบบเดิมแม่นกขอแสดงให้ดูเร็วๆแบบนี้นะคะ
ต่อไปจะทำแถวที่9ให้ดูนะคะซึ่งเป็นแถวที่เราจะใส่สีชมพูเพิ่มเข้าไปอีก1สีค่ะตอนนี้แม่นกได้มา8แถวแล้วนะคะแถวที่9เราก็ถักตามแพทเทิร์นไปจนถึงจุดที่เราจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูตรงจุดนี้นะคะที่เป็นหลักสุดท้ายของสีดำเราก็นำสีชมพูมาต่อด้วยเทคนิคเดิมค่ะตามแพทเทิร์นเราจะต้องถักสีชมพูทั้งหมด4หลักด้วยกันนะคะแล้วในระหว่างนั้นเราก็พาสีกากีกับสีดำไปด้วยเพราะว่าจะต้องมีการใช้ต่อในจุดอื่นในแถวนี้ค่ะพอถึงหลักที่4ของสีชมพูเราก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำอีกครั้งหนึ่งค่ะเราสามารถทิ้งไปไหมสีชมพูไว้ตรงจุดนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าแถวนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้สีชมพูอีกแล้วแล้วก็แถวถัดไปเราจะกลับมาใช้สีชมพูตรงจุดนี้พอดีค่ะที่เหลือเราก็ถักตามแพทเทิร์นต่อไปตามปกติค่ะต่อไปแถวที่10พอเราถักมาถึงตรงจุดที่เราจะต้องเปลี่ยนเป็นสีชมพูตรงจุดนี้นะคะเราก็สามารถดึงสีชมพูที่เราทิ้งปลายไหมเอาไว้ในแถวที่แล้วเอากลับขึ้นมาใช้ได้เลยค่ะแบบนี้ค่ะก็ไม่ซับซ้อนอะไรเลยใช่ไหมคะสีที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้ต่อภายในแถวนี้เราก็พาไปด้วยเหมือนเดิมค่ะ พอถึงหลักสุดท้ายของสีชมพูเราก็ทิ้งปลายไหมเอาไว้ด้านในเหมือนเดิมค่ะต่อไปจะทำแถวที่17ให้ดูนะคะตรงจุดที่มีการใส่หลายๆสีเข้าไปค่ะถักมาเรื่อยๆจนถึงจุดที่เราจะต้องเปลี่ยนเป็นสีเหลืองตรงนี้นะคะเราก็นำสีเหลืองมาค่ะมาขึ้นห่วงล้อนะตรงจุดนี้ตามแบบเราจะต้องถักสีเหลืองไปทั้งหมด7หลักค่ะ พอถึงหลักที่7เราก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวอีก1หลักเราก็ดึงสีขาวที่เราทิ้งไว้ที่แถวก่อนหน้าเอาขึ้นมาใช้ตามนี้ได้เลยค่ะต่อจากสีขาวก็เป็นสีดำค่ะก็ขึ้นสีดำรอไว้แบบนี้นะคะคราวนี้ในแถวนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้ทั้งสีเหลืองและสีขาวอีกแล้วก็ทิ้งปลายไหมไว้ด้านในแบบนี้ได้เลยค่ะที่เหลือก็ทำตามแพทเทิร์นไปนะคะ ต่อไปเราจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูอีก1หลักก็นำสีชมพูมาใส่เข้าไปแบบนี้ค่ะจากนั้น
จะเปลี่ยนเป็นสีดำอีกครั้งหนึ่งอีก5หลักนะคะตรงจุดนี้เนี่ยเราจะพาสีชมพูไปด้วยอีก2หลักซึ่งเป็นจุดที่ในแถวถัดไปสีชมพูจะถูกนำกลับมาใช้อีกเราก็ปล่อยปลายไหมทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะจะเห็นว่าปลายไหมจะถูกทิ้งไว้ในฝั่งด้านในที่เราไม่ต้องการโชว์ตลอดนะคะต่อไปแถวที่18ก็ทำตามแพทเทิร์นมาเหมือนเดิมค่ะ พอมาถึงตรงจุดที่เราทิ้งสีเหลืองกับสีขาวเอาไว้ ตรงจุดนี้เราใช้แต่สีเหลือง เราก็นำสีเหลืองขึ้นมาใช้ แต่สีขาวถ้าดูตามแพทเทิร์นเราจะมีการใช้สีขาวอีกทีในแถวนี้ตรงช่วงปลายแถว เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องพาสีขาวไปด้วยในระหว่างของการถักจนถึงจุดที่จะต้องใช้งานในแถวนี้นะคะ พอมาถึงตรงจุดที่เปลี่ยนเป็นสีดำตรงนี้ เราก็ยังคงต้องพาสีเหลืองกับสีขาวไปด้วย เพราะว่าในแถวมีจุดที่จะต้องใช้ต่อนะคะ จุดนี้เป็นจุดที่ใช้สีเหลืองเป็นจุดสุดท้ายของแถว แต่เราก็ยังคงต้องพาสีเหลืองไปอีก เพื่อที่จะไปปล่อยปลายไหมเอาไว้ในจุดที่เราจะต้องใช้ในแถวถัดไปค่ะ ก็คือตรงจุดนี้นะคะ ถึงปล่อยปลายไหมสีเหลืองเอาไว้ พอแถวถัดไปเราก็สามารถดึงกลับขึ้นมาใช้ได้เลยค่ะ ส่วนสีขาวที่เราพามาด้วยตลอดก็ถูกนำมาใช้ตรงจุดนี้ค่ะ จากนั้นที่เหลือเราก็ถักตามแพทเทิร์นไปได้เลยนะคะ
เทคนิคในการถักและก็การเปลี่ยนสีไหมก็จะใช้ในรูปแบบนี้ตลอดของการทำงานเลยค่ะเราก็ถักตามแพทเทิร์นจนครบทั้ง36แถวเลยค่ะเสร็จแล้วก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะจากนั้นเราจะทำการเก็บขอบด้วยการถักซิงเกิลโครเชต์ทั้ง4ด้านค่ะตรงฝั่งนี้เป็นด้านในนะคะเราก็เริ่มด้วยการขึ้นโซ่1แล้วก็พลิกงานกลับเราจะถักจากฝั่งด้านนอกแบบนี้นะคะให้ทำซิงเกิลโครเชต์หลักละ1ครั้งทำไปจนสุดที่ปลายอีกด้านหนึ่งเลยค่ะเมื่อมาถึงหลักสุดท้ายตรงหัวมุมก่อนที่จะอ้อมไปถักอีกด้านหนึ่งให้ขึ้นโซ่1ก่อนตรงฝั่งนี้จุดที่เราจะแทงเข็มจะเป็นไปตามแนวของแถวที่เราขึ้นงานไว้ตรงตำแหน่งนี้นะคะ1แถวก็คือ1หลักเลยค่ะจะเห็นร่องในการแทงเข็มอยู่ค่อนข้างชัดเจนค่ะ ก็ทำซิงเกิลโครเชต์หลักละ1ครั้งไปจนตลอดแนวเฉพาะตรงส่วนที่เป็นหัวมุมที่จะต้องขึ้นโซ่1ก่อนที่จะอ้อมมาถักในอีกด้านหนึ่งทำเช่นนี้ไปจนครบทั้ง4ด้านเลยค่ะพอทำครบทุกด้านแล้วมาถึงหลักสุดท้ายก็ตัดไหมแล้วก็ใช้เข็มในการเก็บงานให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะแล้วก็เก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยได้เลยค่ะ ค่ะแผ่นสี่เหลี่ยมลายแรกของเราก็ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะจากนั้นให้ทำเพิ่มขึ้นมาอีก3แผ่นแผ่นละลายก็จะได้มาทั้งหมด4แผ่นแบบนี้ค่ะขั้นต่อไปเรามาทำก้นกระเป๋ากันค่ะเริ่มด้วยการทำเงื่อนถักโซ่ทั้งหมด43โซ่เมื่อครบแล้วให้ถักโซ่เพิ่มอีก1โซ่จากนั้นให้ทำซิงเกิลโครเชต์ลงไปหลักละ1ครั้งจะได้มาทั้งหมด43หลักนะคะพอมาถึงหลักสุดท้ายเราก็ทำการเก็บซ่อนปลายไหมไปด้วยเลยนะคะแบบนี้ค่ะจากนั้นก็ขึ้นโซ่1พลิกงานกลับทำซิงเกิลโครเชต์ย้อนกลับไปอีกหลักละ1ครั้งก็ให้ทำพลิกกลับไปมาแบบนี้จนได้งานออกมาทั้งหมด43แถวด้วยกันค่ะตอนนี้แม่นกได้ครบ43แถวแล้วนะคะ
ฝั่งนี้เป็นฝั่งด้านในค่ะ อันนี้เป็นฝั่งด้านนอก เราก็จะทำการเก็บขอบเหมือนกับแผ่นลายแมว แต่รอบนี้เราจะเก็บแค่3ด้าน เพราะว่าเราจบงานที่ฝั่งด้านนอกอยู่แล้วค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ตรงหัวมุมขึ้นโซ่1ก่อน แล้วถึงค่อยถักซิงเกิลโครเชต์หลักละ1ครั้ง ไปจนครบทั้ง3ด้านค่ะ เมื่อครบแล้วที่หลักสุดท้ายก็ตัดปลายไหมได้เลยค่ะ ตรงจุดนี้ให้ทิ้งปลายไหมให้ยาวเยอะหน่อยนะคะ เพราะเราจะนำไปใช้เย็บต่อค่ะ จากนั้นก็ใช้เข็มเก็บงานให้เรียบร้อยเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้ค่ะ ตอนนี้เราได้ครบทั้ง5แผ่นแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะทำการเย็บติดกันเพื่อขึ้นรูปเป็นทรงกล่องสี่เหลี่ยมค่ะ ก็เย็บง่ายๆด้วยการแทงเข็มลอดเข้าไปใต้ห่วงโซ่ทั้ง2ห่วงของทั้ง2แผ่นแบบนี้นะคะ เย็บไปทีละหลักค่ะ จับหลักให้ชนให้ตรงกันค่ะ ถ้าขนาดของก้นกระเป๋าออกมาแล้วไม่เท่ากับขนาดของแผ่นลายแมวก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าตอนเย็บไปเนี่ยมันจะถูกลั้งมาให้ได้พอดีกันเอง เพราะว่าเราถักที่จำนวนหลักที่เท่ากันค่ะ เราก็เย็บแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบทุกด้านค่ะ พอเย็บเสร็จก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ขั้นต่อไปเราจะทำการถักขอบกระเป๋านะคะ ให้เริ่มที่ตรงจุดหัวมุมจุดไหนก็ได้ค่ะ เริ่มด้วยการขึ้นโซ่3โซ่ จากนั้นให้ทำดับเบิลโครเชต์ลงไปหลักละ1ครั้ง ทำจนรอบเลยค่ะ แถวนี้เราจะเอาไว้สำหรับใช้ในการร้อยสายหูหิ้วของกระเป๋านะคะ พอครบแล้วก็ให้ทำเลื่อนห่วงจบรอบโดยแทงเข็มเข้าไปที่โซ่ตำแหน่งที่3ค่ะจากนั้นก็ขึ้นโซ่1รอบต่อไป
เราจะทำซิงเกิลโครเชต์หลักละ1 ครั้งอีก1 รอบค่ะพอครบแล้วก็ตัดปลายไหมใช้เข็มเก็บงานและซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยได้เลยค่ะจากนั้นให้พับกระเป๋าเป็นรูปแบบนี้นะคะแล้วให้ใช้เข็มกัดมาร์กที่ตำแหน่งประมาณกึ่งกลางของรอยพับทั้ง4 จุดแบบนี้ค่ะตรงนี้จะเป็นจุดที่เราใช้ร้อยสายหูหิ้วกระเป๋าค่ะจากนั้นก็นำสายกระเป๋ามาร้อยได้เลยค่ะแม่นกใช้สายลายตะขาบขนาดเล็กเพื่อนๆสามารถดูวิธีทำได้ใน EP ที่17นะคะพอร้อยเสร็จแล้วก็ให้ใช้เข็มเย็บปลาย2 ด้านให้ติดกันให้จัดสายให้ตรงไม่บิดก่อนที่จะเย็บนะคะแค่นี้เราก็ได้กระเป๋าน่ารักมาพร้อมใช้งานแล้วค่ะ